สวัสดีครับผมทอยปฐมพงษ์เรียนใจดีครับผมก็ผลงานที่ผ่านมานะฮะมี GPA สถาบันพันแสบครับผมแล้วก็ขับ Friday to be continue ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้ายครับส่วนผลงานที่จะได้ติดตามเร็วๆนี้นะฮะคือขับ Friday to be continue ตอนเธอเปลี่ยนไปครับถ้าเราชอบครับผมก็ควรจะต้องคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนคือจริงๆทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเริ่มจากรู้จักกันมากกว่าเจอก็คือต้องเป็นเพื่อนกันก่อนคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยดูว่าจะพัฒนาต่อหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันต่อเนี่ยครับข้อแรกก็มีความเป็นกันเองครับข้อที่2นะมีความเป็นผู้ใหญ่ครับผมก็ข้อที่3นะฮะเป็นคนตลกครับ